ริมฝั่งแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ชาวบ้านต่างเฝ้ารอคอยปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณนั่นคือบั้งไฟพญานาคนั่นเองดวงไฟสีแดงอมชมพูสีสันสดใสมีขนาดตั้งแต่เท่าหัวแม่มือจนกระทั่งถึงขนาดเท่าฟองไข่ไก่พุ่งขึ้นจากลำน้ำโขงอย่างสวยงามราวกับมีชีวิตเรืองแสงสว่างไสวราวกับกลางวันปราศจากควันไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไม่มีสะเก็ดไม่โค้งตกลงมาหรือแตกออกและแสงจะวูบวาบหายไปในท้องฟ้าเมื่อขึ้นไปได้สัก50ถึง150 เมตรแสงจะสว่างจ้าเป็นเวลาสั้นๆก่อนจะหายไปในอากาศบั้งไฟพญานาคเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความลึกลับจะเกิดขึ้นช่วงวันออกพรรษาในวันขึ้น15ค่ำเดือน11ของทุกปีในลำน้ำโขงพื้นที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬตำนานบั้งไฟพญานาคเป็นเรื่องราวที่ผูกพันกับความเชื่อและความศรัทธาของชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำโขงมาช้านานมีความหลากหลายและแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและวัฒนธรรมที่หลากหลายของชาวริมฝั่งแม่น้ำโขงตำนานเหล่านี้ถูกถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นทำให้ความเชื่อเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาคยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันโดยบางตำนานมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยและสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปและมีหลากหลายตำนานที่เล่าขานกันไปต่างๆนานาแต่โดยรวมแล้วตำนานเหล่านี้มักเชื่อมโยงกับพญานาคและการแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตำนานที่เป็นที่รู้จักกันดีได้แก่ตำนานพญานาคบูชาพระพุทธเจ้าตำนานนี้เชื่อมโยงกับพุทธประวัติโดยเล่าว่าเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากทรงเทศนาโปรดพระมารดาแล้วพญานาคทั้งหลายมีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งจึงได้พ่นไฟขึ้นมาจากน้ำเพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าซึ่งไฟที่พ่นขึ้นมานั้นเองจึงกลายมาเป็นบั้งไฟพญานาคที่เราเห็นกันในปัจจุบันตำนานพญานาคขอฝนเป็นตำนานอีกฉบับหนึ่งเล่าว่าพญานาคเป็นผู้ดูแลแม่น้ำโขงและเป็นผู้บันดาลให้เกิดฝนชาวบ้านจึงมีความเชื่อว่าการเกิดบั้งไฟพญานาคเป็นสัญญาณว่าพญานาคจะบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลและช่วยให้พืชผลเจริญงอกงามตำนานพญานาคคุ้มครองเป็นอีกตำนานหนึ่งซึ่งพญานาคยังถูกมองว่าเป็นผู้ปกปักรักษาชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำโขงการเกิดบั้งไฟพญานาคจึงเป็นการแสดงให้เห็นว่าพญานาคกำลังปกป้องคุ้มครองชาวบ้านอยู่และบั้งไฟพญานาคคือการแสดงอิทธิฤทธิ์ของพญานาคผู้ปกปักรักษาแม่น้ำโขงโดยพวกพญานาคจะออกมาจากใต้นครวังบาดาลเพื่อมาเฉลิมฉลองและให้พรแก่ชาวบ้านที่เคารพนับถือพญานาคแต่ละตนจะมีความสามารถในการสร้างบั้งไฟที่แตกต่างกันออกไปทั้งสีสันรูปร่างและขนาดซึ่งล้วนแล้วแต่มีความหมายและสื่อถึงความเป็นสิริมงคลนอกจากนี้ยังมีตำนานที่เล่าขานแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นเช่นตำนานที่เกี่ยวข้องกับการขอพรจากพญานาคตำนานที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นหรือตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาในครอบครัวซึ่งตำนานที่จะเล่าต่อไปนี้ก็จะออกแนวนิยายหน่อยนะคะเรื่องก็มีอยู่ว่าลึกลงไปภายใต้ลุ่มแม่น้ำโขงเบื้องล่างผืนน้ำอันกว้างใหญ่เป็นสถานที่ที่สงบเงียบแสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านผืนน้ำลงมาเป็นริ้วๆ
สร้างเงาที่สวยงามบนพื้นทรายขาวละเอียดส่องประกายระยิบระยับราวกับดวงดาวบนท้องฟ้าภายใต้ท้องน้ำป่าสาหร่ายสีเขียวชอุ่มไหวไปตามกระแสน้ำเบาๆพืชพันธุ์ใต้น้ำนานาชนิดโบยบินไปมาสร้างภาพที่งดงามราวกับภาพวาดณที่แห่งนี้ยังมีอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และความลึกลับนั่นก็คือนครวังบาดาลของพญานาคที่งดงามราวกับสวรรค์ชั้นฟ้าอร่ามเรืองรองราวกับดวงดาวบนท้องฟ้าใต้บาดาลกำแพงสูงตะหง่านประดับด้วยไข่มุกเม็ดงามระยิบระยับราวกับดวงดาวนับล้านดวงเพดานประดับด้วยหินสีครามอันล้ำค่าเปล่งประกายงดงามเมื่อแสงสว่างจากไข่มุกส่องกระทบพื้นปูด้วยคริสตัลสีม่วงเข้มนุ่มราวกับผ้าไหมบัลลังก์ของพญานาคสร้างจากทองคำบริสุทธิ์ประดับด้วยเพชรพลอยอันหลากสีสันส่องประกายแวววาวราวกับดุ้งกินน้ำที่สร้างจากอัญมณีและเพชรพลอยอันล้ำค่าล้อมรอบไปด้วยสวนดอกไม้ใต้แม่น้ำหลากสีสันอาณาจักรแห่งนี้ปกครองโดยราชันผู้ทรงอำนาจอันยิ่งใหญ่ราชันองค์นี้มีบุตรสาวนามว่ามณีเมขลาซึ่งมีความงามสง่าราวกับดวงดาวเธอมีเกล็ดสีเงินวาวระยับดั่งแสงจันทร์และดวงตาสีน้ำตาลที่เปล่งประกายราวกับดวงดาวมณีเมขลาหลงไหลในเมืองมนุษย์เป็นอย่างยิ่งใฝ่ฝันอยากจะได้สัมผัสชีวิตบนบกและได้พบกับความรักที่แท้จริงเธอมักจะแอบขึ้นมาเที่ยวเล่นและแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อชมความงามของพื้นดินในยามค่ำคืนเสมอวันหนึ่งขณะที่มณีเมขลากำลังเดินเล่นอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเธอก็ได้พบกับธันวาชายหนุ่มชาวบ้านผู้มีจิตใจที่ดีงามและมีความสามารถในการดำน้ำอย่างเก่งกาจธันวาหลงไหลในความงามของมณีเมขลาตั้งแต่แรกพบส่วนมณีเมขลาเองก็ตกหลุมรักในความจริงใจของธันวาความรักของทั้งคู่เบ่งบานอย่างรวดเร็วและทั้งสองก็แอบพบปะกันเป็นประจำแต่แล้วความรักของมณีเมขลากับธันวากลับต้องเผชิญกับอุปสรรคอันใหญ่หลวงเพราะคำทำนายโบราณกล่าวไว้ว่าหากนาคีกับมนุษย์รักกันอาณาจักรพญานาคอันยิ่งใหญ่นี้จะต้องพังพินาศและล่มสลายไปราชันแห่งนครวังบาดาลผู้เป็นพ่อของมณีเมขลาจึงขัดขวางความรักของทั้งคู่โดยกักขังมณีเมขลาไว้ในนครวังบาดาลและสั่งห้ามไม่ให้เธอขึ้นไปพบกับธันวาอีกราชันพูดกับลูกสาวด้วยน้ำเสียงอันเคร่งเครียดเจ้ายังคงดื้อรั้นที่จะขัดคำสั่งของพ่ออยู่อีกหรือมณีเมขลาน้ำตาคลอพลางตอบว่าท่านพ่อไม่เข้าใจในความรู้สึกของลูกเลยหรือคะลูกกับธันวาเรารักกันเขาเป็นคนดีและเขาก็ทำให้ลูกมีความสุขมากกว่าที่เคยเป็นมาราชันโกรธจัดเริ่มเสียงดังความสุขชั่วคราวของเจ้าจะนำมาซึ่งหายนะของนครวังบาดาลแห่งนี้เจ้าเข้าใจที่พ่อพูดหรือไม่มณีเมขลารู้ว่าพ่อเริ่มโกรธจึงพูดด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือลูกไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นแต่ลูกก็ไม่อาจตัดใจจากธันวาได้เช่นกันค่ะราชันผู้เป็นพ่อถอนหายใจพลางพูดต่อพ่อรู้ว่าเจ้ารักเขามากแต่ความรักครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้หากห้ามใจซะเถอะนะลูกต้องจำไว้ว่าเราเป็นพญานาคส่วนเขาเป็นมนุษย์และพญานาคกับมนุษย์นั้นไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้มณีเมขลาคุกเข่าลงพร้อมกับอ้อนวอนผู้เป็นพ่อ
ท่านพ่อคะ แต่ว่าลูกแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ เห็นใจลูกเถอะนะคะ เราทั้งสองรักกันจริงๆ ลูกสัญญาว่าจะไม่ทำให้นครวังบาดาลและอาณาจักรพญานาคของเราต้องเดือดร้อน และอีกอย่างคำทำนายโบราณที่ว่าอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ค่ะ ผู้เป็นพ่อพยายามข่มความโกรธและพยายามเอาน้ำเย็นเข้ารูป ยังไงก็ตัดใจซะเถอะนะลูก พ่อก็ต้องรักษาอาณาจักรของเราเอาไว้มณีเมขลาร้องไห้น้ำตาไหลอาบแก้มพลางพูดว่าลูกทำไม่ได้ค่ะเมื่อได้ฟังดังนั้นราชันผู้เป็นพ่อรู้สึกเจ็บปวดที่ต้องทำร้ายลูกสาวแต่เขาก็เชื่อมั่นว่าการกระทำของเขาเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นการปกป้องอาณาจักรแห่งนี้เอาไว้พลางพูดต่อด้วยน้ำเสียงอันเคร่งเครียดกว่าเดิมถ้าเป็นเช่นนั้นพ่อก็ไม่มีทางเลือกอื่นถ้าเจ้าไม่ยอมทำตามที่พ่อสั่งพ่อจะขังเจ้าไว้ในนี้ตลอดไปเจ้าจะไม่ได้พบกับมนุษย์คนนั้นอีกและพ่อได้ตกลงมั่นหมายเจ้าให้กับพี่นาคินที่เป็นลูกของท่านพญานาคราชผู้ชงเอาไว้แล้วและในวันเพ็ญหน้าก็จะเป็นวันแต่งงานของพวกเจ้ามณีเมขลาร้องไห้หนักพลางร้องเรียกท่านพ่อวันเวลาผ่านไปมณีเมขลาได้แต่โศกเศร้าเสียใจปัทมาแม่นมของมณีเมขลาถามขึ้นด้วยความห่วงใยท่านหญิงของนมเป็นอย่างไรบ้างคะมณีเมขลาเมื่อเห็นแม่นมพลันน้ำตาก็ไหลพรั่งพรูพลางร้องเรียกแม่นมหัวใจของข้าได้แตกสลายไปหมดแล้วข้าคิดถึงธันวาเหลือเกินแม่นมปลอบโยนพลางพูดว่าข้ารู้ว่าท่านหญิงรักท่านธันวามากเพียงใดข้าเห็นใจท่านหญิงยิ่งนักพลันมณีเมขลาก็นึกขึ้นได้ว่าต้องให้แม่นมช่วยจึงเอ่ยปากถามท่านจะช่วยให้ข้าหนีออกไปพบกับธันวาได้หรือไม่คะแม่นมยิ้มอย่างใจดีพลางตอบว่าข้าได้เตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้วมีอุโมงค์ลับที่สามารถนำท่านหญิงหนีออกไปยังเมืองมนุษย์ได้มณีเมขลาดีใจยิ้มทั้งน้ำตาจริงหรือคะงั้นเราไปกันเถอะค่ะจากนั้นทั้งสองก็แอบเล็ดลอดออกจากวังบาดาลผ่านอุโมงค์ลับมณีเมขลาตื่นเต้นและดีใจที่จะได้พบกับธันวาอีกครั้งแม่นมมองหน้ามองหลังสอดสายสายตาพลางพูดขึ้นว่าข้าส่งท่านได้เท่านี้ละโปรดระวังตัวให้ดีนะเจ้าคะขอให้ท่านหญิงเดินทางโดยปลอดภัยมณีเมขลากอดแม่นมปัทมาจนแน่นพลางตอบขอบคุณมากค่ะแม่นมเองก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะจากนั้นมณีเมขลาก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านของธันวาเธอรีบตรงไปที่บ้านของเขาด้วยความดีใจแต่กลับพบว่าธันวากำลังต่อสู้กับพวกทหารมณีเมขลาร้องเรียกเสียงดังธันวาแล้วทั้งสองก็พากันวิ่งหนีแต่ด้วยพวกทหารที่มีกำลังมากกว่าจึงเข้ารุมล้อมทั้งมณีเมขลาและธันวาต่อสู้ขัดขืนอย่างสุดชีวิตแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะได้มณีเมขลาจึงอ้อนวอนพวกทหารพวกท่านข้าขอร้องปล่อยธันวาไปเถอะนะหนึ่งในทหารที่เป็นหัวหน้าตอบว่าไม่ได้หรอกท่านหญิงท่านราชันสั่งกำชับนักหนาว่าต้องจับตัวไปให้ได้แล้วทั้งสองก็ถูกขังไว้ใต้นครวังบาดาลมณีเมขลาเสียใจร้องไห้แล้วพูดว่าข้าขอโทษนะที่ทำให้ท่านต้องพลอยลำบากไปด้วย
ธันวาปลอบโยนมณีเมขลาแล้วตอบว่าไม่เป็นไรหรอกข้ารักเจ้าข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอพอถึงตอนที่ทหารผลัดเปลี่ยนเวรยามแม่นมปัทมาได้ลักลอบเข้ามาช่วยธันวาและมณีเมขลาทั้งสองกล่าวลาแม่นมแล้วรีบหลบหนีไปยังอุโมงค์ลับที่เชื่อมต่อออกไปยังเมืองมนุษย์ระหว่างทางทั้งสองได้พบกับสัตว์ประหลาดใต้ลำน้ำโขงธันวาและมณีเมขลาร่วมกันต่อสู้กับเหล่าสัตว์ร้ายต่างๆและต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆนานาจนกระทั่งขึ้นมาถึงเมืองมนุษย์เมื่อทั้งสองหนีรอดมาได้จากนั้นก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมณีเมขลาเรียนรู้วิถีชีวิตของมนุษย์และธันวาก็คอยดูแลเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดีส่วนทางด้านราชันพ่อของมณีเมขลาก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะติดตามลูกสาวกลับไปยังอาณาจักรพญานาคแห่งนครวังบาดาลโดยได้สั่งให้ทหารออกตามล่าทั้งสองอยู่ตลอดแต่ก็ยังไม่พบตัวทั้งมณีเมขลาและธันวาวันเวลาผ่านไปแม้ว่ามณีเมขลากับธันวาจะพยายามซ่อนตัวจากพวกทหารและจากสายตาของคนอื่นๆภายในหมู่บ้านแต่ก็ยังมีชาวบ้านบางคนที่เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของมณีเมขลาเช่นรอยเกร็ดที่ปรากฏขึ้นเมื่อเธอรู้สึกตื่นเต้นหรือความสามารถของมณีเมขลาในการควบคุมสายน้ำได้ทำให้ชาวบ้านต่างพากันร่ำลือกันไปต่างๆนานาคนที่เชื่อข่าวลือก็เริ่มเกลียดชังและนินทาว่าร้ายทำให้มณีเมขลาเริ่มเกิดความทุกข์ใจและเกรงว่าตัวเธอเองอาจจะทำให้ธันวาได้พบกับความเดือดร้อนบัวหญิงสาวชาวบ้านที่หลงรักธันวามานานแล้วแต่ธันวาไม่เคยสนใจบัวความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอเป็นได้แค่เพียงพี่ชายกับน้องสาวเท่านั้นเมื่อเห็นว่าธันวากับมณีเมขลาครองรักกันอย่างมีความสุขจึงเกิดความริษยาอย่างรุนแรงบัวจึงเริ่มต้นด้วยการใส่ร้ายป้ายสีมณีเมขลาต่อหน้าชาวบ้านโดยกล่าวหาว่ามณีเมขลาเป็นแม่มดหรือเป็นพูดผีปีศาจซึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นในหมู่บ้านและต่อมาบัวได้ขอความช่วยเหลือจากหมอผีในหมู่บ้านซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำและเวทมนต์คาถาหมอผีเห็นโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถให้พวกชาวบ้านเห็นจึงตกลงที่จะร่วมมือกับบัวในการกำจัดมณีเมขลาณกระท่อมไม้เก่าแก่หลังคามุงจากทรุดโทรมตั้งอยู่ในป่าลึกบานประตูหน้าต่างไม้ผุพังบรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยความเงียบสงัดและน่าขนลุกเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้แห้งดังโกรกกรากเสียงนกฮูกร้องครวญครางราวกับกำลังร่ำร้องถึงวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ภายในกระท่อมมืดมิดและอบอวลไปด้วยกลิ่นอับชื้นฝุ่นละอองหนาเตอะปกคลุมไปทั่วทุกสิ่งบนผนังไม้เก่าแก่มีรอยสลักอักขระลึกลับดูน่ากลัวบ้างก็เป็นรูปสัตว์ประหลาดบ้างก็เป็นรูปมนุษย์ที่มีใบหน้าบิดเบี้ยวในห้องมีโต๊ะไม้เก่าแก่วางอยู่บนโต๊ะมีเครื่องรางของขลังประหลาดวางเรียงรายอยู่มากมายทั้งหัวกะโหลกมนุษย์รูปปั้นประหลาดหนังสัตว์มีดโบราณที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมและสมุนไพรแห้งชนิดต่างๆมีขวดแก้วบรรจุของเหลวสีดำข้นวางอยู่ข้างๆดูน่าขนลุกยิ่งนักใต้โต๊ะมีหนังสือเก่าเล่มหนาวางเรียงรายอยู่เต็มไปหมดหนังสือเหล่านี้มีหน้าปกที่เปื่อยผุและมีรอยเปื้อนสีดำคล้ายกับเลือดแห้งบนหน้ากระดาษมีตัวอักษรที่เขียนด้วยหมึกสีแดงจางๆ
ที่ดูเหมือนจะเป็นคาถาอาคมโบราณบัวถามขึ้นว่าแผนการของเราใกล้จะสำเร็จแล้วใช่ไหมคะหมอผียิ้มอย่างเจ้าเล่ห์พลางตอบข้าได้เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วข้าจะส่งคนไปจับตัวไอ้ธันวามาขังไว้ที่กระท่อมร้างส่วนเจ้าก็ไปบอกนางมณีเมขลาว่าคนรักของมันถูกขังอยู่ที่นั่นและเมื่อมันมาถึงและเข้าไปในเขตอาคมที่มีรูปปั้นนาคีอยู่รูปปั้นนาคีจะดึงดูดพลังของมันออกมาทำให้มันร้อนรุ่มจนต้องเปิดเผยร่างที่แท้จริงของมันออกมาเองบัวถามต่อแล้วเราจะกำจัดมันยังไงคะหมอผีตอบพลางหัวเราะฮึเมื่อมันเปิดเผยร่างที่แท้จริงของมันออกมาข้าก็จะร่ายคาถาเพื่อขังมันไว้ในรูปปั้นนาคีแล้วเราก็จะทำลายรูปปั้นนั้นไปพร้อมๆกับมันบัวดีใจพลางพูดต่อดีมากเลยค่ะข้าจะรีบไปทำตามแผนนะคะหมอผีกำชับเจ้าจงระวังตัวให้ดีอย่าให้โดนจับได้ล่ะบัวตอบว่าข้าจะระวังตัวค่ะและแล้วแผนการร้ายของทั้งสองคนก็สำเร็จลุล่วงธันวาถูกจับมัดไว้ที่หน้ากระท่อมภายในเขตอาคมมีรูปปั้นของนาคีกำลังเรืองแสงส่องสว่างและมณีเมขลากำลังถูกรูปปั้นนาคีดึงดูดพลังของเธอมณีเมขลาพูดเสียงดังปล่อยธันวาไปเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยหมอผีหัวเราะพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่ปรากฏไปด้วยความมั่นใจในเวทมนต์ของตนฮ่าเจ้าจงยอมแพ้ซะเถอะจากนั้นหมอผีก็ปล่อยพลังเวทมนต์สีดำพุ่งเข้าใส่ร่างของมณีเมขลาเธอพยายามหลบหลีกแต่ก็ถูกพลังเวทมนต์ของหมอผีโจมตีเข้าอย่างจังทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัวมณีเมขลาตะโกนใส่เจ้าหมอผีชั่วข้าจะไม่ยอมแพ้มณีเมขลารวบรวมพลังทั้งหมดที่มีฉับพลันก็กลายร่างเป็นนาคีที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเกล็ดสีเงินของเธอเปล่งประกายระยิบระยับจากนั้นก็พ่นไฟออกมาหมอผีผู้มีอาคมแก่กล้าในเวทมนต์ดำกระโดดหลบพลางตะโกนตอบเผยร่างที่แท้จริงแล้วสินะเจ้าคิดว่าจะชนะข้าได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือว่าแล้วก็ร่ายคาถาอีกครั้งคราวนี้พลังเวทมนต์ของหมอผีแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมและปล่อยสายฟ้าฟาดลงมาใส่ร่างของมณีเมขลาเธอหลบไม่ทันถูกสายฟ้าฟาดจนตัวสั่นแต่เธอก็ยังยืนหยัดต่อสู้ต่อไปธันวาตะโกนเรียกมณีเมขลาเขาพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากพันธนาการแต่ก็ไม่เป็นผลมณีเมขลาในร่างของนาคีเห็นธันวากำลังตกอยู่ในอันตรายเธอพุ่งเข้าใส่หมอผีด้วยความเร็วสูงใช้หางฟาดใส่หมอผีจนกระเด็นไปไกลและพ่นไฟออกมาเป็นลำแสงขนาดใหญ่เผาไหม้ทุกสิ่งที่ขวางหน้าหมอผีหลบหลีกด้วยความยากลำบากเขาคว้าไม้เท้าวิเศษขึ้นมาแล้วร่ายคาถาสร้างกำแพงน้ำขึ้นมาป้องกันตัวอากาศพลันหนาวเย็นจะเยือกพลังงานมหาศาลปะทะกันจนแผ่นดินสั่นสะเทือนเศษหินแตกกระจายหมอกควันตลบอบอวนไปทั่วบริเวณต้นไม้ใหญ่โค่นล้มราวกับโดนพายุพัดมณีเมขลาต่อสู้อย่างเข้มแข็งทุกท่วงท่าของเธอแฝงไปด้วยพลังทำลายล้างหมอผีก็ตอบโต้ด้วยการร่ายคาถาอาคมโบราณคลื่นพลังงานสีดำมืดพุ่งใส่ร่างของมณีเมขลาครั้งแล้วครั้งเล่าเธอพยายามหลบหลีกร่างของเธอสะบัดไปมา
เกล็ดสีรุ้งที่ปกคลุมร่างกายเริ่มแตกหักเธอพ่นลำแสงสีรุ้งใส่ร่างของหมอผีหวังจะพิฆาตให้ตายแต่เขาก็สามารถปัดป้องได้ด้วยกำแพงเวทมนต์ที่แข็งแกร่งการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดต่างฝ่ายต่างใช้พลังงานทั้งหมดที่มีต่อสู้กันอย่างไม่มีหยุดยั้งและเมื่อพลังของทั้งสองปะทะกันอย่างรุนแรงแผ่นดินถึงกับแตกสลายดินโคลนพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าก้อนหินขนาดใหญ่ถล่มลงมาอย่างไม่หยุดหย่อนเกิดเป็นรอยแยกขนาดใหญ่แผ่ขยายออกไปเรื่อยๆพลันร่างของหมอผีและบัวก็โดนแผ่นดินที่แยกออกสูบลงไปหลังจากนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือธันวากับพวกชาวบ้านมณีเมขลาได้ใช้พลังที่มีของเธอทั้งหมดยับยั้งทุกภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ของเธอกับหมอผีชั่วฉับพลันสภาพแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับสู่สภาวะปกติธันวากับพวกชาวบ้านปลอดภัยมณีเมขลาในร่างของนาคีซึ่งอ่อนกำลังลงไปมากได้ฟุบลงกับพื้นและทันใดนั้นเองเธอก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์พลังชีวิตของเธอค่อยๆเลือนลางหายไปทีละน้อยเมื่อราชันผู้เป็นพ่อของมณีเมขลาได้มาถึงเขาได้รับเอาร่างของลูกสาวเข้ามาไว้ในอ้อมกอดมีเสียงของธันวาพางร้องเรียกมณีเมขลาราชันผู้เป็นพ่อของมณีเมขลาจึงได้ส่งร่างของลูกสาวให้ธันวารับตัวเธอแล้วกอดไว้แนบอกปากก็ร้องเรียกชื่อของเธอไม่หยุดพร่ำบอกกับราชันว่าให้ช่วยมณีเมขลาด้วยราชันมองร่างของลูกสาวพลันน้ำตาก็หลั่งไหลพรั่งพรูออกมาส่วนธันวาเองก็ยังร้องให้ช่วยไม่หยุดปากมณีเมขลาเมื่อเริ่มรู้สึกตัวเธอลืมตาขึ้นเห็นราชันผู้เป็นพ่อจึงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอันแหบพร่าท่านพ่อคะลูกขอโทษราชันเสียใจมากที่ไม่อาจช่วยชีวิตของลูกสาวเอาไว้ได้เขาตอบทั้งน้ำตาไม่เป็นไรลูกไม่ต้องห่วงนะพ่อรักลูกเสมอมณีเมขลายิ้มกับพ่อแล้วเธอก็พูดกับธันวาว่าข้ารักท่านและจะรักตลอดไปจากนั้นเสียงของมณีเมขลาก็ค่อยๆเบาลงเรื่อยๆจนในที่สุดก็เงียบสนิทธันวากอดร่างของเธอไว้แล้วร้องไห้ฟูมฟายปิ่มว่าจะขาดใจแต่ก่อนที่มณีเมขลาจะสิ้นใจเธอได้มอบลูกแก้ววิเศษให้กับธันวาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่ไม่มีวันดับโดยให้เป็นเครื่องเตือนใจให้ธันวาจดจำเธอตลอดไปและเป็นการแสดงออกถึงความรักที่บริสุทธิ์ของมณีเมขลาและธันวาที่แม้ว่าทั้งสองจะต้องพลัดพรากจากกันแต่ความรักของพวกเขาก็ยังคงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ต่อมาช่วงวันออกพรรษาในวันขึ้น15ค่ำเดือน11ของทุกปีลูกแก้ววิเศษจะเปล่งแสงออกมาเป็นดวงไฟสีแดงอมชมพูพุ่งขึ้นจากลำน้ำโขงอย่างสวยงามสว่างเรืองแสงสดใสกลายมาเป็นบั้งไฟพญานาคให้เราเห็นกันในปัจจุบันทุกครั้งที่เห็นบั้งไฟพญานาคชาวบ้านจะนึกถึงความรักอันบริสุทธิ์ของนาคีสาวกับมนุษย์หนุ่มและบั้งไฟพญานาคก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่ไม่มีวันดับของทั้งสองนั่นเองแม้ว่าจะมีการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็เป็นปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้และยังไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่แน่ชัดเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้
ซึ่งทางทฤษฎีที่อาจจะเป็นไปได้ ได้แก่ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น การลุกไหม้ของก๊าซมีเทนที่สะสมอยู่ใต้พื้นดิน หรือการเกิดประกายไฟจากการเสียดสีของอานุภาคในอากาศ หรือจะเป็นปรากฏการณ์ทางแสง เช่น การสะท้อนแสงจากวัตถุใต้น้ำ หรือการเกิดแสงวาบจากการปล่อยประจุไฟฟ้าใต้น้ำ แต่สำหรับชาวบ้านแล้ว บั้งไฟพญานาคคือปาฏิหาริย์ที่เกิดจากความศรัทธาและความเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาเชื่อว่าบั้งไฟพญานาคเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองของชุมชน ตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาคก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำโขง ตำนานบั้งไฟพญานาคเป็นมากกว่าเรื่องเล่าขาน เป็นความเชื่อที่ผูกพันกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวบ้านสองฝั่งโขงมาช้านาน แม้จะยังไม่มีใครทราบว่าความจริงเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาคนั้นเป็นอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือบั้งไฟพญานาคได้สร้างความประทับใจและความตื่นเต้นให้กับผู้คนมาหลายชั่วอายุคน และยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขต่อไป ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง และจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ